Gemini Spark กำลังเปลี่ยน AI จากแค่เป็นผู้ช่วยตอบคำถามให้กลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยคุณคิดสร้างและทำงานได้จริงได้เร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดคลิปนี้ผมจะพาไปดูว่า Gemini Spark คืออะไรเจ๋งแค่ไหนและมันต่างจาก AI ตัวอื่นยังไงเขาเปิดตัวมาด้วยคำที่บอกว่า 24/7 เรามาอยู่ในยุคที่เขาเรียกว่า AI Agent อะไรก็เป็น AI Agent หมดหลายเจ้าก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้เข้ามาแม้แต่ Claude เองเขาก็มีเป็นทั้ง AI Agent มีเป็นทั้งคนเขียนโค้ดทำทุกอย่างได้เลยวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Gemini Spark ว่ามีอะไรบ้างนะครับปกติGemini ที่เราคุยกัน ChatGPT Gemini เราถามคำตอบคำหรือว่าถามเหมือนกับเป็นการสั่งพร้อมเขาให้คุณบทบาทเป็นยังไงให้คุณบอกผมอย่างนั้นอย่างนี้ผมบีบคุณแล้วคุณตอบคำถามเป็นเอาต์พุตแบบนี้เขาเองก็ทำตามเอาต์พุตที่เราสั่งเขาไว้ปิดแชทก็คือจบแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างก็คือพวกเอเจนต์สมัยใหม่ที่เป็นตัว AI agent เนี่ยเขาจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดวิเคราะห์ช่วยเหลือเขาสามารถทำการเองได้แล้วสั่งเขาว่าต้องการอะไรเป็นโกเขาสามารถทำงานตาม workflow ต่างๆได้เขาเชื่อมต่อพวก MCP เชื่อมต่อกับตัวอื่นๆรับคำสั่งจากเรามาใช่ไหมครับเขาไปสั่งงานเอเจนต์ตัวอื่นๆหรือแม้แต่เชื่อมต่อ tools อื่นๆหรือเชื่อมต่อ API หรือ MCP ทำงานได้จากเมื่อก่อนเราก็ถามมันตอบแต่ทีเนี้ยมันสามารถจบงานเองทั้งหมดได้นะครับอันนี้คือเบสิกเลยที่อยู่คู่กับเอเจนต์ยุคใหม่ๆสังเกตว่าถ้าเกิดเป็นแชทก็คือคุยแชทถูกไหมแต่เอเจนต์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น task ก็คือการสั่งให้เขาทำงานแล้วก็สกิลช่วงหลังๆมาเราได้ยินคำว่าสกิลบ่อยสกิลคือพร้อมมาแหละสไตล์ที่เราบอกให้เขาทำซ้ำๆทางฝั่ง Gemini เรียกว่าเจมก็คือการล็อกพร้อมเรารู้ว่า workflow เป็นยังไงถูกไหมสั่งตรงนี้ทำตรงนี้แล้วผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ครั้งหน้าเราก็ไม่ต้องสั่งแล้วเราก็ทำแบบนี้พร้อมแบบนี้ไว้เลยตัวอย่างเช่นคุณสั่งมันว่าจะเอาไฟล์ mp3 ให้คุณเนี่ยแปลงเป็น .srt เพื่อทำเป็นซับไตเติลหน่อยคุณต้องเอาพร้อมมาวางไฟล์แล้วตอนนี้คุณทำไว้แล้วคุณก็เปิดคลิกปั๊บเปิดหน้ามาคุณก็จับลากมาวางเลยอันนี้คือสมัยก่อนที่เป็นเจมแต่ตอนเนี้ยมันมาเป็นทักษะแล้วเราสามารถสั่งการง่ายๆไม่จำเป็นต้องไปกดที่เจมนั่นเจมนี่เลยเราสามารถเรียกหามันเมนชั่นหามันได้แล้วก็บอกว่าเนี่ยทำแบบนี้นะผมต้องการแบบมันก็จะรู้ว่าโอ้นี่คือเป็นทริกเกอร์ที่เราบอกว่าทำตามโฟล์นี้นะนี่คือสกิปตารางเวลาไอ้พวกนี้ก็มีมาช้านานแล้วนะเมื่อก่อนก็เคยโผล่ขึ้นมาช่วงหนึ่งที่เป็นแชทตอนหลังมาก็เอามาควบรวมกับตัวเอเจนต์เนาะทำการตั้งเวลาไว้เมื่อก่อนเราตั้งทำมือเดี๋ยวนี้เรามีเอเจนต์ช่วยตั้งเวลาให้บีบเขาให้เขาตั้งเวลาให้จบเลยแล้วก็มี Workspace เพื่อที่ทำงานคือเมื่อก่อนหลายตัวเนี่ยที่เป็นตัว AI เขาทำงานบนเว็บไซต์ถูกไหมแต่เมื่อเขามีแอปขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถทำงานในโฟลเดอร์สามารถจัดการไฟล์ต่างๆได้จัดเรียงไฟล์อ่านไฟล์หรือว่าจะลบไฟล์ทุกอย่างเราสามารถสั่งงานต่อแอปอะไรได้บ้างไอ้พวกนี้เป็นเบสิกที่ทุกเจ้าทำได้หมดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างก็คือว่าเขาอยู่ในเครือของ Google อยู่แล้วการทำงานต่างๆมันก็จะง่ายขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่าเขาอยู่ในอีโคซิสเต็มอยู่มันก็จะง่ายขึ้นผมอยากรู้ว่าไอ้แพ็กเกจฟรีได้ไหมปรากฏว่ามันไม่ได้นะไม่โผล่มาให้นะที่เป็นแท็บ2แท็บคุณต้องจ่ายก่อนเบสิกก็คือ20เหรียญแล้วสามารถใช้งานได้เรามี use case เพื่อนๆสามารถเนี่ยก๊อปตัวอย่างนี้ได้เอาไปใช้งานได้ให้เขาทำก็คือว่าทุกๆเช้า8โมงไล่อ่านอีเมลมาสรุปเป็นงานที่ต้องทำหรืองานประจำที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ว่ามันดึงข้อมูลมาจากพวก Workspace ของ Google เนาะพวก Google Sheet Google Doc เราสามารถให้เขาดึงตรงนี้เข้ามาออกเป็นใบแจ้งหนี้อัตโนมัติให้เขาได้เรามี AI Agent ช่วยงานประสานงานเป็นเลขาแล้วก็มีระบบอัตโนมัติที่เขาสามารถสั่งคอนจ็อบทำงานทุกวันกี่โมงทำอะไรบ้างหรือแม้แต่เราให้เขาเนี่ยไปอ่านอีเมลให้เขาสกัดเป็นสไตล์ของเราได้เราตอบลูกค้ายังไงแล้วทำเป็นทักษะไว้ก็ขอสรุป4อย่างก็คือว่าให้เขาเป็นผู้ช่วยที่ลงมือทำงานแทนเราครบจบครบลูปงานเลยแล้วก็ทำงานต่อเนื่องข้ามแอปเชื่อมต่อต่างๆเขาไม่จำเป็นต้องทำงานทุกอย่างแต่เขาสามารถเชื่อมต่อเครื่องมือให้คุณได้เป็นเหมือนกับตัวประสานงานให้เราแล้วก็จัดงานซ้ำๆจัดเอกสารต่างๆดูข้อมูลต่างๆเดี๋ยวผมจะฝากคู่มือไว้ที่ School Community นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับเราสามารถใช้งานตัว Spark ได้ที่ gemini.google.com สังเกตว่าถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้เป็น Spark ถ้าเป็นตัวฟรีไม่มีตรงนี้ฮะ
ไอ้พวกเนี้ยมันจะเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่นะวันดีคืนทีเจมก็หายไปเดี๋ยวเจมก็โผล่ขึ้นมาทุกอย่างที่เราพิมพ์ตรงเนี้ยกับตัวที่เป็นแอปเนี่ยมันจะมาเรียลไทม์ให้เราเห็นเลยตรงเนี้ยคล้ายๆกับตัวแอปเลยแนะนำให้คุณใช้แอปดีกว่าเพราะแอปเนี่ยมันสามารถทำงานในเครื่องคุณได้นะทั้งโฟลเดอร์ต่างๆจัดเรียงไฟล์จัดการในคอมคุณได้ซึ่งมันจะมีตัวแอปพลิเคชันของ Windows ก็มีของ Mac ก็มีนะครับโหลดมาในเครื่องได้เลยสังเกตว่าเขาเองก็หน้าตาคล้ายๆกับเว็บไซต์เลยมี2แท็บกดที่ Spark ตรงนี้มันคือ Task นะครับแล้วก็มี Schedule แล้วก็จะมี Skill แล้วก็จะมีตัวเชื่อมต่อพวก MCP ต่างๆตรงนี้อย่างแรกเลยครับคุณมาสร้างแอปเชื่อมต่อเลยถ้าอันไหนมันปิดแล้วเนี่ยก็ปิดเปิดมันได้นะไอตัวเนี้ยผมติดตั้งเพิ่มนะครับถ้าเกิดคุณติดตั้งเพิ่มคุณก็กดตรงนี้ได้เพิ่มแอปแล้วก็ใส่ลิงก์ที่เป็น MCP เข้าไปในที่นี้ผมลองติดตั้งที่เป็น Uber Suggestion เป็น tool ในการทำพวก SEO ผมซื้อมาเป็นแบบLifetime ด้วยเนาะข้อดีคือคุณสามารถเช็คข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ SEO อะไรต่างๆได้เลยที่นี่ไม่ต้องเปิดเว็บไซต์ของเขานะครับเชื่อมมาที่นี่เลยตรงนี้ก็เชื่อมต่อกับ Google Workspace แล้วก็จบเลยทักษะตรงนี้เขายังไม่มีทักษะให้คุณนะเห็นไหมเขาจะเขียนว่าทักษะคุณสามารถเพิ่มตรงนี้อธิบายแล้วก็คำสั่งต่างๆได้อย่างที่บอกฮะมันคือสกิลแหละคือตรงนี้มันใหญ่มากเลยแล้วก็ปุ่มนี้มันก็ใหญ่แต่ทำไมมันอัปโหลดมันเล็กมากเลยที่เว็บไซต์ AI CEO ก็จะมีทักษะที่ผมรวบรวมไว้ที่ AI Tool เนาะสกิลก็จะมีสกิลพวกนี้ฮะ SRT CapCut ล่าสุดที่ผมปรับหมดไว้แล้วก็จะมีสกิลอื่นๆได้นะครับโหลดมาเลยปึ๊บแบบนี้บทความ SEO ภาษาไทยเห็นไหมปึ๊บโหลดสกิลหรือคุณเองก็ไปเว็บไซต์พวกสกิลที่เป็น Marketplace ก็จะไปโหลดได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยคนเอ็นคุณก็ตรงนี้มาซิปไฟล์ขึ้นมาเนี่ยมาในเครื่องแล้วก็แตกไฟล์เอามาใช้ได้วิธีการก็คือกดอัพตรงนี้แล้วมีโฟลเดอร์ที่เราเอามาเนาะเมื่อกี้ผมโหลดมาตรงนี้อย่างตัวเนี้ยก็แตกไฟล์ก่อนปึ๊บก็จะเป็นตัวสกิลเห็นไหมskill.md มีข้อมูลสกิลมันก็คือพร้อมนะฮะที่สั่งการเป็นสกิลของคุณก็จับลากมาแบบนี้วางเห็นไหมมันก็คือการเอามาใส่ตรงนี้ให้คุณนั่นแหละแล้วก็สร้างแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสกิลที่ใช้งานอยู่วิธีการใช้งานสกิลนะก็ไม่ยากครับสแลชอย่างนี้นี่คล้ายๆกันเลยคุณพิมพ์ก็ได้หรือว่ากดเลือกก็ได้ครับเช่นFront-end Design และให้เขาทำงานออกแบบเว็บไซต์ให้เพราะว่าเขามีสกิลที่บีฟมาแล้วแบบนี้หรือจะเป็น article เนี่ยกดสิพร้อมเขียนบทความ SEO ภาษาไทยครับเขามีการบีฟมาแล้วเพียงให้คุณบอกโจทย์เขาเป็นท็อปิกของเขานี่คือสกิลที่ตั้งไว้นะครับจะใช้ตัวที่เป็น MCP เข้ามานะครับเมื่อกี้เราเป็นตัวสกิลใช่ไหมแบบนี้อันนี้คือเมนชั่นเขานี่เขาจะโผล่ขึ้นมาให้เลยอย่างผมเนี่ยลงไปก็คือ Uber Suggestion แบบนี้แล้วก็เมนชั่นตัวนี้ได้นะครับแล้วมาดูสิ่งที่ผมทำมาแล้วบ้างมีอะไรบ้างอันนี้งานแรกเลยก็เลยให้ไปหาข้อมูลสไตล์การแต่งเพลงแบบ Usalic นี่ครับเขาเองก็เลยบอกว่าเนี่ยเขามีแบบแนว Slow Jam R&B Melodic อะไรมี Ad-lib แล้วบอกว่าให้เขาเนี่ยทำออกมาเป็นแนวนี้ให้ผมหน่อยนะแล้วก็ทำมาพร้อมใช้ที่ Suno เลยเองก็ก๊อปตัวนี้เข้าไปใช้Sunoได้สไตล์เพลงแล้วก็เนื้อเพลงข้อดีของเขาเองเนี่ยเขาสามารถไปดูข้อมูลใน Google ข้อมูลใน YouTube ซึ่ง YouTube เป็นแหล่งเพลงดีมากๆเลยครับเขาสามารถฟังเพลงได้ดูวิดีโอได้ด้วยเขาสามารถเจาะวิเคราะห์ต่างๆได้ผมชอบ Gemini ตรงนี้แหละที่เขาเก่ง Spark เองก็อยู่ในเครือของGemini อยู่แล้วเขาเองก็ทำงานให้ผมได้เขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวไปวิเคราะห์เองแต่เขาไปดึงข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ให้ผมแล้วก็สร้างเป็นเพลงขึ้นมา Perfect I know I'm not fine แต่ความรู้สึกข้างในมันยังคงเรียกเธอไม่ใช่เธอเปรียบเป็นดาวที่ยังคงส่องอยู่บนฟ้าส่วนตัวของฉันก็ทำได้เพียงแค่มองมาไม่เคยจะคิดจะทำให้เธอนั้นเสียใจแค่เพียงได้เห็นเธอยิ้มฉันก็สุขใจถ้าหากวันไหนเธอเหงาให้มองกลับมาคือปกติผมจะให้คลอสเนี่ยเป็นตัวช่วยทำมันเลย10เพลงเป็น CSV แล้วใส่ออโตเมชันบางทีเนื้อเพลงบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับตัว Gemini เนาะ Gemini เขาเก่งเรื่องไปดูคอนเซปต์กลิ่นอายของคนนี้มาคลอสเนี่ยเขาไม่สามารถไปดูวิดีโอได้ไม่สามารถไปฟังเพลงอะไรได้เยอะแต่ Gemini เขาเก่งเขาเองสามารถแกะเพลงแกะสไตล์เพลงได้ตรงใจเลยนะแล้วก็มีของยังโอมด้วยเนี่ยพวกเนี้ยเขาว่าแกะออกมาเองก็จะไป copy ตรงเนี้ยเอาไปทำของยังโอมหน่อยเนาะ
ได้ฝันในคืนที่ดาวมันเริ่มกุมกดโทรมือล้วนที่มีแต่ความละมุนเด็กหลังห้องคนเดิมที่เคยโดนคนเข้าคุมวันนี้กูยืนด้วยขาไม่ยอมให้ใครมาทุ่มคือโดนดูถูกว่ากูมันไม่มีอนาคตกูเขียนไรลงกระดาษลบคำลงที่มันโคตรเหงื่อที่มันหยดลงบนดีกูร้อยเปรี้ยงไม่มีตังค์ซื้อข้าวแต่กูไม่เคยร้องงอแงจะบอกว่ากูมันทรงไม่ดีพูดถึงเรื่องการต่อสู้แบบว่าเฮ้ยฮิปฮอปเพื่อชีวิตฮะโอ้ดีแล้วก็มีพวกความฝันดวงจันทร์เขาทำได้ดีมากนะผมประทับใจมากๆเลยจากการที่ผมเนี่ยใช้ ChatGPT แต่งเพลงให้แล้วก็ให้ Claude แต่งเนื้อเพลงให้ Gemini ก็ตอนแรกก็แบบว่าใช้เจมทำบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอให้เอเจนต์ของตัว Gemini ทำให้เนี่ยเขาทำได้แบบกลิ่นไอของสไตล์เพลงแล้วก็การใช้ลูกเล่นในการเขียนเนื้อเพลงแล้วก็แต่งคำคล้องจองต่างๆซึ่งเหมาะกับพวกเพลงแนวฮิปฮอปหรืออื่นๆนะฮะที่เกี่ยวข้องกันคุณสามารถใช้เขาเรียกว่าอะไร Speed to Text ได้เราสามารถสั่งงาน Gemini ได้กด Option ทางขวาสมมตินะ Option ทางขวาผมลองเทสนะครับกดค้างไว้ปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะเป็นแบบฟ้าสวัสดีครับ Gemini Spark คืออะไรโอ้เห็นไหมใช้แอปเนี่ยในการใช้พิมพ์ข้อมูลก็ได้เหมือนกันเมื่อกี้มันก็ธรรมดาไปถูกไหมครับแต่เนี่ยมันจะมีปุ่มตัวนี้ด้วยครับก็คือว่าให้ Gemini ทำได้มากกว่าการที่เปลี่ยนเสียงเป็นข้อความเพื่อช่วยคุณแก้ไขสรุปและสร้างสรรค์ในหน้าต่างได้ก็ได้อันนี้ฮะอันนี้ถือว่าเป็นเกมเชนเจอร์นะ เปลี่ยนเกมเลยนะอยากให้เขาเป็น AI ที่ช่วยคิดจากที่คุณเห็นอยู่คือเขาเรียกว่าเป็นการ speak to window ให้เขาเห็นหน้าจอที่คุณทำงานอยู่ตอนนี้แล้วให้เขาเนี่ยวิเคราะห์ช่วยคุณทำงานเนี่ยก็เปิดตรงนี้ปุ๊บผมจะลองดูนะผมเปิดอีเมลขึ้นมาช่วยร่างเมลสอบถามค่าเช่าสถานที่ในการจัดสัมมนาทางคาเฟ่มีห้องประชุมอยู่อยากรู้เกี่ยวกับราคาห้องประชุมและอื่นๆโอ้โหสุดยอดนะคือเขารู้ว่าต้องพูดเรื่องอะไรนะเขาก็พยายามดูหน้าจอว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรก็จะเอาบางอย่างที่มันแบบเบสิกที่ต้องถามและอีกวิธีหนึ่งนะก็คือว่าให้เขาอ่านเมลแล้วก็ลองตอบเมลหน่อยช่วยตอบอีเมลนี้หน่อย มันก็จะอ่านหน้าจอคุณแล้วก็ตอบให้คุณเลยเวลาตอบลูกค้าตอบอะไรเนี่ยก็เร็วมากเลยนะมันคืออะไรรวมเงินมาให้หน่อยนี่เฮ้ยสุดยอดนะกด enter ให้นี่เห็นไหมฮะมีคนส่งไลน์มาให้คุณก็ตอบเขาเองก็จะอ่านข้อมูลให้คุณที่นี่เองแล้วก็ผมเองก็ให้เขาเนี่ยเชื่อมต่อกับ Cloudflare นะ MCP ก็เขียนคำสั่งพิมพ์ง่ายๆนะเชื่อมต่อ Cloudflare MCP หน่อยแล้วเขาเองก็ให้ผมไปทำเนี่ยให้คุณไปตั้งค่าเข้าตรงนี้นะครับแต่ก็ดีนะให้ลิงก์มาให้เราไปต่อเองแล้วก็บอกลิงก์ให้เรามาแล้วก็ชี้เป้าให้เราไปทำพวก API token ตรงนี้เองอะไรเงี้ยซึ่งผมเคยทำแล้วนะต้องไปกดตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยคือผมเพิ่งจะมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยมันสามารถทำแบบ OAuth ได้อะตอนแรกทำตั้งนานทำให้ด้วยพิมพ์เลยคือบางครั้งเนี่ยเอเจนต์มันก็ฉลาดต่างกันบางเจ้ามันก็รู้ทุกอย่างอย่างผมเองใช้คลอสมานานรู้ว่าเราต้องการอะไรต้องการแบบนี้เขาก็สามารถจัดให้เลยอย่างเนี้ยอาจจะเริ่มต้นก็ได้นะครับยังไม่รู้จักเราดีพอเขาจึงตอบได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดอนาคตเราคุยกับเขามากขึ้นก็จะทำให้เราทำงานด้วยกันง่ายขึ้นด้วยลูกน้องคุณเนี่ยทำงานด้วยกันมา10 ปีแล้วมันเข้าขากันแล้วกับลูกน้องที่มาใหม่สมัครงานใหม่ยังไม่ผ่านโปรเลยฮะแล้วคุณจะต้องสอนงานเขาอีกเยอะนะฮะทำ OAuth ให้หน่อย OAuth ก็คือการที่เราแบบให้เขาเชื่อมต่อ Authent แบบเว็บไซต์พูดง่ายๆแล้วล็อกอินด้วย Gmail แค่นี้เองง่ายมากเลยครับเขาก็ใช้คำสั่งในการเรียก OAuth ของ Cloudflare มานี่ครับมาแล้วง่ายๆครับกดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วเขาเองก็จะพามาหน้าที่กดครั้งเดียวจบนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการก็คือจบที่ครั้งเดียวไม่ต้องไปที่อื่นแล้วสังเกตว่าเขาจะให้เราแค่อ่านนะเพราะว่ามี28 total ที่สามารถ permission ได้นอกจากคุณไปเอา API token แบบหลังบ้านมาแบบ full เลยอะไรเงี้ยเนี่ยเข้าถึงพวก product ต่างๆของเขาได้พวก worker พวกมีทั้ง page ดีหนึ่งอะไรต่างๆฟรีหลายตัวเลยแล้วกด authorize แค่นี้เองจบแล้วผมเองใช้ Cloudflare ในการทำพวก DNS จะทำพวกความปลอดภัยพวก SSL ต่างๆนะครับหลังๆมาผมเพิ่งรู้ว่ามันเนี่ย
จดโดเมนได้ด้วยนะราคาถูกราคาคงที่10เหรียญเหมือนเดิมครบจบเลยผมให้เขาทำพวกซับโดเมนให้อะไรต่างๆครบจบที่นี่เลยแล้วมันมีหลายตัวที่เป็นตัวฟรีของ Cloudflare ด้วยเราเชื่อมต่อมันไว้เมื่อเราทำพวกเขียนโค้ดทำเว็บไซต์ทำพวก landing page ต่างๆที่เราทำมาเราสามารถให้เขาdeploy ขึ้นได้เลยไม่ต้องเชื่อมต่อหลายครั้งนะครับมี URL ที่เป็น subdomain ได้ด้วยอย่าง Uber Suggestion ที่ผมใช้งานอยู่นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยเราสามารถใช้แชทตรงเนี้ยเอเจนต์พวกเนี้ยหาข้อมูลให้เราได้เลยเพราะเราเชื่อมต่อกับ tool แล้วข้อดีคือในบางเรื่องที่เขาเองเนี่ยไม่ได้เก่งทุกเรื่องเขาสามารถใช้ tool เนี่ยเชื่อมต่อใช้งานที่เป็นเฉพาะทางได้เห็นไหมผมสามารถเนี่ยดูวิเคราะห์คู่แข่งพวกโดเมนคู่แข่งต่างๆพวก top page นะครับคีย์เวิร์ดตัวเนี้ย Spark ก็สามารถใช้งานเชื่อมต่อ MCP แล้วใช้งาน tool ต่างๆได้อย่างที่บอกฮะข้อดีของเขาคือว่าทำงานได้เร็วทำงานได้ไวแล้วก็ราคาไม่แพงมากสิ่งหนึ่งที่ผมให้เขาทำก็คือผมให้เขาทำพวกรูปภาพเนาะตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาเองเนี่ยเป็น Gemini นะ Gemini ทำได้ครบวงจรเลยทั้งรูปภาพ Nano Banana วิดีโอพวก VO พวก Omni เนี่ยแต่เขาเนี่ยทำไม่ได้ Anti Gravity มันสั่งทำรูปได้นะทำวิดีโอได้นะเพราะเขาเองเชื่อมต่อกับพวก Gemini ที่เป็นพวก Flash Image อะไรอยู่แล้วนะครับแต่ตัวเอเจนต์เนี่ยเขาเองอาจจะดีไซน์มาเพื่อจะเป็นผู้ช่วยทำงานเท่านั้นเขียนโค้ดได้เหมือนกันอยู่แล้วพวกนี้เบสิกของเขาอยู่แล้วแต่งานหลักของเขาคือเป็นผู้ช่วยของคุณในการประสานงานตัวอื่นๆในการทำหรือเชื่อมต่อทูลอื่นๆในการทำเขาจึงไม่ให้ฟังก์ชันนี้มาซึ่งอนาคตอาจจะมีก็ได้นะครับตรงนี้ผมนึกถึงคลอสเลยคือให้คลอสทำรูปภาพเขาทำไม่ได้นะแต่เขาทำตัว HTML มาเป็นรูปภาพเราได้ทำ SVG ซึ่งเป็นลายเส้นเขาเก่งลายเส้นหรือแม้แต่ทำวิดีโอก็ทำแบบ HTML วิดีโอทำแอนิเมชันวิดีโอนี่เป็นที่มาของพวก Hyperframe ที่เป็นตัวสกิลคือเอา HTML มาโผล่ซ้ายขวาเป็นแบบรูปทำเป็นวิดีโอได้ให้สร้างภาพม้าลายให้หน่อยในสวนม้าลายในสวนสดใสนี่ออกมาเป็นนี่เห็นความตั้งใจนะนี่คือเวกเตอร์มาดู SVG บ้างผมเชื่อว่าเขาทำจาก SVG นั่นแหละเอามาใส่ HTML ให้ถ้าเกิดจะเอารูปภาพแนะนำว่าให้คุณเชื่อมต่อพวก API พวกภาพฟรีต่างๆพวก Unsplash Pixel ภาพน้ำตกสวยๆนี่ค้นหาน้ำตกสวยๆจาก Unsplash API นี่แล้วเขาเองก็มันแค่เป็นลิงก์รูปภาพนะเอามาลงที่มาวางไว้ที่โฟลเดอร์ของคุณเนี่ยวางไว้ waterfall นี่เห็นไหมมาวางไว้น้ำตกได้อยู่นะนี่ครับมาแล้วโชว์มาที่แชทได้เลยเห็นไหมก็เป็นแชทเป็นไฟล์ PNG ที่เขาดึงมาใส่ให้และผมเองก็ให้เขาทำเป็นตัวเว็บไซต์ให้นะครับง่ายๆโดยทำเป็น landing page โทนสีน้ำตาลครีมมิ้นท์เขียวอบอุ่นมีเมนู6อย่างพร้อมราคาที่ตั้งร้านเวลาเปิดปิดและปุ่มสั่งเลยและนำขึ้น Cloudflare ใช้ซับโดเมนว่า TMJ Coffee ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ได้เชื่อมต่อกับ VPS นะเราเชื่อมต่อกับตัวฟรี Cloudflare ฟรีมันมีครบวงจรเลยเขาสามารถทำ SSL ให้ทำซับโดเมนให้วางไว้ฟรีได้นะนำขึ้นได้เลยโดยที่ใช้เป็นซับโดเมนข้างหน้านี่แล้วก็สั่งเขาเองก็ทำมาต้องมีตัว Node.js ติดตั้งไว้ในโฮสต์ด้วยนะตัวนี้เขาก็เรียกใช้ค่าต่างๆคำสั่ง deploy เห็นไหมมาแล้ว Cloudflare page ให้วางที่ตัวเพจตรงนี้แล้วก็ทุกครั้งที่เขาทำก็จะให้เรากด approve ให้แล้วก็เห็นไหมสร้างตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวเว็บไซต์เราเลย TMJ Coffee มันเป็นโดเมนของตัว Cloudflare ที่ทำไว้นะ pages.dev เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยเป็นซับโดเมนถ้ามันไม่ยาวมากผมว่าเหมาะเลยดีไซน์มาให้เลยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเสร็จแล้วปั๊บมีปุ่มมีข้อมูลต่างๆเมนูต่างๆเป็นม็อกอัพให้เลยนี่ครับสุดยอดไม่แย่มีลิงก์ไป Google Map ด้วยแล้วก็นี่โอ้โหมีเบอร์โทรก็กดโทรได้ด้วยนะ
กดไลน์เด้งมานี่ให้เห็นไหมฮะมีฟุตเตอร์ให้พร้อมเลยมันเป็นเหมือนกับเป็นone page นะ one page เมนูตรงนี้รูปพวกนี้เขาเอามาจากพวก stock photo ที่เป็นฟรีๆที่เป็นของฟรีนะอย่าง Unsplash เมื่อกี้ Pixel อะไรเงี้ยเขาก่อนที่ให้ตัว Grok ทำให้เขาเจนรูปภาพเจนวิดีโอมาให้พร้อมเลยถ้าเกิดคุณอยากให้สั่งงานเป็นเรื่องเป็นราวเจนรูปภาพมาให้ใหม่ของคุณเองนะไปทำที่ Anti Gravity แต่ตัวเนี้ยเขาเองก็ประสานงานเขียนโค้ดได้นะ deploy ได้ช่วยนำไปส่งที่เว็บไซต์ออนไลน์ได้นะเชื่อมต่อต่างๆให้คุณได้แต่เขาไม่สามารถสร้างรูปภาพได้ณวันนี้เขาเองก็ไปดึงรูปภาพมาให้คุณได้ถ้าเทียบกับตัวฟรีอย่าง Claude เนี่ยเขามีตัวเรียกว่า Artifact ด้วย Artifact เนี่ยมันสามารถใช้ฟรีได้นะถ้าเป็นตัว ChatGPT อ่ะมันจะมีตัว Site แต่คุณจำเป็นต้องจ่ายตังค์รายเดือนของเขาขั้นต่ำก่อน20 เหรียญถึงสามารถใช้งานได้และใช้ซับโดเมนได้แต่ของ Artifact ของตรง Claude เนี่ยตัวฟรีก็ได้เนี่ยผมให้เขาทำที่ MJ Coffee นี่เนี่ยคุณ Copy เอาไปเปิดได้เหมือนกัน URL แบบเนี้ยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสวยเนาะแล้วก็ยาวด้วยเหมาะสำหรับแค่แชร์ให้ดูชั่วคราวเฉยๆนะแล้วก็จะมีพวกโค้ดพวกเนี้ยติดมาด้วยมันเป็นการส่งต่อเพื่อดูชั่วคราวเท่านั้นแต่ตัวอย่างเงี้ยเราสามารถทำเป็นทางการได้เลยเนี่ยส่งต่อทำพอร์ตโฟลิโอทำ CV หรือทำแดชบอร์ดบางอย่างที่ดู Public ได้นะครับผมต้องการจะแก้ไขเวลา7 โมงเนี่ยเช้าไปเอาเปิดสัก8 โมงดีไหมแล้วปิดก่อนก็ได้แล้วก็หยุดวันอาทิตย์ด้วยเขาแก้ให้เป็น8 โมงแล้วก็หยุดวันอาทิตย์นี่คือสิ่งที่เราสามารถ wipe code สั่งงานมันได้เห็นไหมได้ไอเดียไหมลองนึกภาพว่าถ้าเกิดคุณมี Gemini ฟรีใช้ 1 ปีสมัคร Thai MOOC คุณไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยคุณก็เชื่อมต่อให้เขาทำเว็บเพจให้ทำพอร์ตโฟลิโอให้อยากแก้เมื่อไหร่ก็แก้ได้เมื่อนั้นมีโดเมนสวยๆเอามาใช้งานได้ไปทำนามบัตรหรือจะส่งลิงก์ใน LINE ในโซเชียลต่างๆเห็นไหมทำได้แก้ไขได้ตลอดเลยก็มีเพียงเท่านี้ครับ Spark ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมไปลองเล่น Spark กันนะครับเขาทำมาเพื่อ User เนี่ยทำงานได้แบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องแบบเขียนโค้ดอะไรมากสั่งเขาทำงานทั่วๆไปหรือแม้แต่ทำเว็บไซต์แบบง่ายๆเร็วๆเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยยิ่งคนที่มี Gemini Pro ฟรีอยู่แล้วนะครับทั้งปี1 ปีคุณเองก็ทำได้ทั้งทำวิดีโอที่ตัว Flow ก็ได้นะครับทำหน้าเว็บไซต์ Landing Page ส่วนตัวแล้วแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ทำงานได้หลากหลายทำงานได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องใช้เอเจนต์ตัวอื่นๆเลยแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้ตัวอื่นๆด้วยก็ถือว่าเป็นการใช้ตรงนี้ควบคู่ไปตัวอื่นๆหมดโควต้าคุณก็สามารถใช้ตัว Spark เนี่ยมาช่วยงานเสริมคุณได้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ